ย้อนกลับไปนับพันปีก่อนหน้านี้ได้เคยมีมหาสงครามครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมูลเหตุของสงครามครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อวัตถุเวทมนต์ทรงพลังที่มีชื่อว่าโวลูนได้แพร่กระจายออกมายังทั่วโลกและเมื่อเหล่าผู้นำของอาณาจักรต่างๆได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของมันพวกเขาเหล่านั้นก็ได้สั่งการให้ออกตามหาเพื่อครอบครองพวกมันไว้ในฐานะอาวุธทรงอำนาจทว่าพลังที่มากล้นนี้กลับได้ทำลายสมดุลของการปกครองทั้งหลายที่มีอยู่ลงจนกระทั่งปะทุเกิดเป็นมหาสงครามขึ้นในที่สุดกลายเป็นสงครามที่ได้รับการขนานนามว่าลูนวอร์มหาสงครามที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ทั้งหมดไปท้ายที่สุดแล้วอำนาจที่มากเกินไปของโวลูนก็ไม่ได้ทำให้สงครามครั้งนี้มีผู้ชนะอารยธรรมต่างๆนานาต่างพากันล่มสลายไปทีละแห่งหลงเหลือเพียงเศษซากทิ้งไว้รวมถึงเหล่าผู้โชคร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องรับเคราะห์จากสงครามดังกล่าวอย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของโศกนาฏกรรมดังกล่าวก็ได้กลายเป็นการเริ่มประวัติศาสตร์ของโลกขึ้นใหม่อีกครั้งเมื่อเหล่าผู้อพยพผู้เคราะห์ร้ายจากสงครามได้พากันรวมเป็นกลุ่มก้อนเกิดเป็นชุมชนหมู่บ้านเมืองและอาณาจักรจนในที่สุดก็เกิดเป็นอารยธรรมต่างๆขึ้นมาใหม่และได้กลายเป็นโลกที่เรารู้จักในปัจจุบันและนี่เองครับที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันกับหนึ่งในอาณาจักรที่ถือกำเนิดขึ้นจากสงครามดังกล่าวอาณาจักรที่มีชื่อว่าเดมาเซียคืออาณาจักรที่ถือกำเนิดจากเหล่าผู้อพยพซึ่งลี้ภัยจากสงครามลูนโดยในขณะนั้นพวกเขาต้องหลบหนีอย่างหัวซุกหัวซุนจากกลุ่มนักเวทชั่วร้ายที่คอยไล่ล่าจนกระทั่งเมื่อพวกเขาได้หนีมายังสถานที่แห่งหนึ่งผืนป่ารูปลักษณ์แปลกตาซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สีขาวภายในป่าแห่งนี้เวทมนต์ต่างๆของนักเวทเหล่านั้นต่างสูญหายไปทำให้พวกเขาสามารถรวมกำลังกันและขับไล่พวกมันไปได้สำเร็จนับจากนั้นผู้อพยพเหล่านั้นก็ได้ตั้งถิ่นฐานขึ้นที่ผืนป่าแห่งนี้ถิ่นฐานที่พัฒนาจนกระทั่งกลายมาเป็นเดมาเซียหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดแห่งผืนทวีปวาโลแลนด์ทีนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับอาณาจักรแห่งนี้ให้ลึกกันไปอีกหน่อยกันเริ่มจากภาพลักษณ์โดยรวมของเดมาเซียมุมมองรวมถึงจุดเด่นของดินแดนแห่งนี้ว่าในสายตาของคนภายนอกรวมไปถึงผู้อ่านอย่างเราอาณาจักรแห่งนี้นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดของเดมาเซียก็คงหนีไม่พ้นสีขาวสะอาดตานี่แหละครับจะเห็นได้จากแทบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ตึกรามบ้านช่องไปจนถึงยุทโธปกรณ์ของกองทัพต่างๆเท่านั้นไม่พอกระทั่งหลักการความเชื่อหรือแนวคิดก็ยังมีสีขาวไปด้วยความยุติธรรมเกียรติยศและความรับผิดชอบต่อหน้าที่คือหลักการสำคัญที่ชาวเดมาเซียส่วนใหญ่ยึดถือในการใช้ชีวิตไม่ใช่เพียงแค่ในเหล่าทหารเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยนอกจากนี้อาณาจักรแห่งนี้ก็ยังรักสงบไม่มุ่งเน้นการทำสงครามหรือขยายดินแดนแต่อย่างใดแต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าพวกเขาจะอ่อนแอไม่สู้คนเพราะหากนับกันจริงๆแล้วก็หนึ่งในเหตุผลที่เดมาเซียยังคงยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งมาได้อย่างยาวนานก็มาจากกองกำลังที่กล้าแข็งเนี่ยครับถ้าจะให้พูดภาษาให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ผมต้องบอกว่าอาณาจักรเดมาเซียเนี่ยเป็นอาณาจักรที่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนั่นเองซึ่งนั่นเองก็จะเป็นหัวข้อถัดไปของอาณาจักรแห่งนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันหัวข้อที่ว่าในเรื่องของกำลังรบนั่นเองครับว่าทำไมดินแดนที่แสนจะรักสงบแห่งนี้ถึงได้สามารถปกป้องตัวเองได้แม้จะไม่ได้มีการขยายอาณาเขตหรือยึดครองทรัพยากรจากดินแดนอื่นเพิ่มเติมเลยเริ่มกันจากทหารราบธรรมดาทั่วไปกันก่อนเหล่านักรบแห่งเดมาเซียนั้นเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความกล้าหาญและระเบียบวินัยเป็นอย่างมากสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าวิถีชีวิตและแนวคิดในทางเดียวกันของอาณาจักรทำให้ความมีระเบียบวินัยนี้ถูกปลูกฝังอยู่ในชีวิตประจำวันและฝังลึกลงไปในตัวของคนทุกคนตั้งแต่ทหารยศชั้นต่ำสุดไปจนถึงหัวหน้ากองชั้นสูงสุดโดยหน่วยที่เล็กที่สุดของกองทัพในเดมาเซียจะเรียกกันว่าชิลประกอบไปด้วยนักรบที่ใช้ยุทโธปกรณ์และชุดเกราะแบบเดียวกันจากนั้นก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็นแบตเทอเรียนซึ่งจะประกอบด้วยชิลหลายๆหน่วยที่มีความสามารถในด้านต่างๆเข้าด้วยกันและจะมีหน่วยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแยกออกมาในแต่ละแบตเทอเรียนเช่นสเกาต์
Raptor Riders หรือ Duelist แต่ถึงแม้จะมีหลากหลายหน่วยแบตเทเลียนก็ตามกับมีหน่วยแบตเทเลียนหน่วยหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่าเข้มแข็งและเปี่ยมความสามารถที่สุดในอาณาจักรอย่างไร้ข้อกังขาอยู่นั่นก็คือหน่วยที่มีชื่อว่า Dauntless Vanguard ซึ่งเป็นเหมือนหน่วยที่รวมเหล่าหัวกะทิของอาณาจักรเอาไว้ว่ากันว่าในสภาพที่พร้อมเต็มที่หน่วยนี้อาจมีกำลังทหารมากกว่า 2,000 นายเลยทีเดียวโดยในปัจจุบันผู้นำของหน่วยดังกล่าวก็คือชายผู้มีนามว่า Galen Groundguard จากนั้นเรามาดูกันในส่วนของกองกำลังพิเศษต่างๆกันบ้างซึ่งก็คือหน่วยที่มีความสามารถเฉพาะทางและมีหน้าที่บางอย่างต่างจากทหารทั่วไปตามความสามารถพิเศษเหล่านั้นที่พวกเขามี Ranger หน่วยพิเศษซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านการสอดแนมและเก็บข้อมูลนอกจากนี้ยังมักสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะแจ้งข่าวหรือทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อีกด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกอย่างของหน่วยนี้ก็คือสมาชิกแต่ละคนมักจะมีคู่หูข้างกายเป็นสัตว์นั่นเองครับ Elite Guard หน่วยทหารที่ไม่ได้มีตำแหน่งในการทำศึกสงครามแต่จะได้รับหน้าที่ในการอารักขาเหล่าราชวงศ์และกษัตริย์โดยตรงพูดง่ายๆก็คือราชองครักษ์นั่นแหละครับผม Silverwing Raptor คือชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณทางเหนือของเดมาเซียมีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับกริฟฟินแม้โดยธรรมชาติจะมีความดุร้ายในฐานะนักล่าที่แข็งแกร่งแต่หลังจากฝึกฝนมาเป็นระยะเวลานานพวกมันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในกำลังรบสำคัญที่ศัตรูยากจะต่อกรโดยความสามารถในการบินที่รวดเร็วซึ่งยากจะมีอาณาจักรใดทำได้ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเพื่อสืบข้อมูลสำรวจพื้นที่ไปจนกระทั่งจู่โจมศัตรูเลยทีเดียว Dragon Guard หน่วยที่ถูกก่อตั้งขึ้นโดยจุดหมายเดียวกับชื่อของมันเป็นกลุ่มซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านการรับมือกับมังกรอีกทั้งยังมีหน้าที่เพื่อป้องกันอาณาจักรจากการโจมตีของมังกรที่อาจเกิดขึ้นนอกจากนี้แล้วก็ยังมีหน่วยอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่การต่อสู้โดยตรงเปรียบเหมือนกับองค์กรที่ทำหน้าที่อยู่ในส่วนอื่นของอาณาจักรซะมากกว่าเช่น Mage Seeker หน่วยที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อตามหาและจัดการกับใครก็ตามที่มีเวทมนต์ในอาณาจักรการดูแลสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้าถึงได้รวมถึงการเดินทางร่วมกับแขกจากภายนอกที่มีเวทมนต์อีกด้วยเอกลักษณ์ของพวกเขาก็คือจะสวมใส่หน้ากากครึ่งใบเอาไว้และใครก็ตามที่ถูกพบว่ามีเวทมนต์จะถูกจับตัวและคุมขังทว่าในเบื้องลึกแล้วยังไม่อาจทราบแน่ชัดว่าพวกเขาเหล่านั้นที่ถูกจับกุมไปจะต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้างบางก็บอกว่าเป็นการคุมขังไว้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับคนภายนอกบางก็บอกว่าเป็นการช่วยเหลือพวกเขาให้สามารถหลุดพ้นจากเวทมนต์ได้แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าข้างในเขาจะทำอะไรกันบ้างเนาะอาจจะเป็นการทดลองอาจจะเป็นการทำร้ายหรือมากกว่านั้น Illuminator หน่วยที่มีลักษณะคล้ายกับองค์กรทางศาสนามีจุดประสงค์ในการช่วยเหลือผู้ยากลำบากในอาณาจักรยกตัวอย่างเช่นรักษาคนป่วยหรือคนยากจนอย่างไรก็ตามครับในฉากหลังพวกเขาก็ได้ทำการอย่างลับๆเพื่อที่จะช่วยเหลือเหล่าผู้มีเวทมนต์ในอาณาจักรพวกเขาจะได้สามารถอยู่รอดในสังคมได้โดยไม่ถูกจับกุมทั้งการช่วยปกปิดเวทมนต์ภายในตัวไปจนถึงรับพวกเขาเข้ามาเป็นสมาชิกและช่วยฝึกสอนในการควบคุมเวทมนต์ของตนเองนั่นเองจริงๆแล้วเหมือนจะยังมีอีกหนึ่งกองกำลังสำคัญของอาณาจักรนี้เนาะแต่ด้วยความที่ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นหน่วยหรือกองกำลังของอาณาจักรอย่างชัดเจนผมขอแยกมาพูดทีหลังอย่างนี้แล้วกันนั่นก็คือเหล่ากันดั้มลูกสลักมีชีวิตแห่งตระกูลดูแลนหนึ่งในตำนานปรัมปราของอาณาจักรที่มีมานานกาเลโอรูปปั้นหินผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรซึ่งแท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นมาให้สามารถมีชีวิตออกมาปกป้องผู้คนได้โดยไม่นานมานี้เหมือนความลับดังกล่าวจะถูกค้นพบแล้วทำให้มีการสร้างรูปสลักตัวอื่นออกมาเพิ่มขึ้นนั่นเองครับทีนี้หลังจากที่พวกเราได้รู้จักกับอะไรที่พอจะจับต้องได้กันแล้วหัวข้อต่อไปเรามาดูอะไรที่จับต้องยากขึ้นมาหน่อยดีกว่านั่นคือเรื่องของความเชื่อรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีนั่นเองครับโดยนอกเหนือจากแนวคิดด้านความยุติธรรมระเบียบวินัยและเกียรติยศที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ชาวเดมาเซียยังไม่ได้รับการปลูกฝังให้ช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนเป็นคนในครอบครัวอีกทั้งยังให้มีเมตตามีความกล้าหาญความเคารพในทุกสิ่งที่ตัวเองทำซึ่งนี่เองครับเป็นเหมือนสิ่งที่ตกทอดกันมาจากบรรพบุรุษที่ล้วนเป็นเหล่าผู้อพยพจึงช่วยเหลือกันและกันเชกจิ้นพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเอง
มาดูในส่วนของความเชื่อกันบ้างแม้ว่าที่นี่จะไม่ได้มีศาสนาอย่างชัดเจนเปิดเผยให้เรารู้กันแต่ก็ยังพอมีความเชื่ออย่างหนึ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือกันเป็นหลักอยู่โดยเฉพาะ The Wing Sisters สองผู้พิทักษ์แห่งความยุติธรรมที่เหล่าชาวเดมาเซียนับถือบูชาเมื่อครั้งในอดีตแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปและถูกลืมจากสองผู้พิทักษ์กลายเป็นผู้พิทักษ์คนเดียว The Protector ส่วนผู้พิทักษ์อีกคนกลับถูกนับถือโดยคนเพียงส่วนน้อยนอกนั้นก็กลายเป็นเหมือนเรื่องปริศนาลึกลับที่ถูกเรียกกันว่า The Will One หรือ The Will Lady ความเชื่อดังกล่าวนี้นับได้ว่าเป็นความเชื่อที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆของที่แห่งนี้ซึ่งในทางหนึ่งได้ปลูกฝังแนวคิดเรื่องความยุติธรรมเกียรติยศรวมไปถึงกฎเกณฑ์ต่างๆขณะเดียวกันก็ปลูกฝังความกลัวต่อเวทมนต์ที่สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองณที่นี้ผมขอละเนื้อหาบางส่วนเนาะซึ่งเป็นหมวดวัฒนธรรมความเชื่อที่ว่านับถือกันทั่วโลกอะไรทำนองนั้นเป็นสากลนะเนาะเพื่อที่ว่าผมจะได้ทำรวบยอดทีเดียวเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ผมทำเนื้อหาของดินแดนอื่นๆแล้วมีความเชื่อเดียวกันเนี่ยจะได้ไม่ทับซ้อนนั่นเองครับการปกครองในส่วนของการปกครองของเดมาเซียนั้นจะปกครองโดยมีกษัตริย์เป็นประมุขแต่ก็ยังถือว่าอยู่ใต้รัฐธรรมนูญจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโลกนี้มีรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแต่ก็ถือว่ามีกษัตริย์เป็นผู้นำแทบทุกด้านทั้งด้านการปกครองไปจนถึงด้านการสู้รบแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีสิทธิ์ขาดไปทุกอย่างสักทีเดียวเพราะจะมีการก่อตั้งสภาขึ้นจากภายในเป็นเหมือนการคานอำนาจป้องกันไม่ให้กษัตริย์ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดขณะเดียวกันตัวกษัตริย์เองก็จะคอยควบคุมเหล่าสภานั้นซึ่งประกอบไปด้วยตระกูลชั้นสูงต่างๆนั่นเองครับและไหนๆก็พูดถึงตระกูลชั้นสูงไปแล้วก็มารู้จักกันซะหน่อยละกันอย่างที่บอกไปว่าสภาภายในนั้นประกอบไปด้วยคนจากตระกูลเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วตระกูลชั้นสูงทั้งหลายก็มักจะมีหน้าที่ในการช่วยดูแลอาณาจักรที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นถึงอย่างนั้นโดยแนวคิดยึดมั่นในความยุติธรรมพวกเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้มีสิทธิเหนือกฎหมายแต่อย่างใดมีหนำซ้ำในฐานะของแบบอย่างอาจจะต้องรับโทษที่หนักกว่าด้วยซ้ำอย่างน้อยๆก็ในอดีตนะเนาะแต่ถ้าจะพูดถึงจุดเด่นที่สุดของตระกูลเหล่านี้นอกเหนือจากอำนาจฐานะแล้วก็หน้าที่แล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่มีนามสกุลนี่แหละครับเพราะถ้าเป็นคนธรรมดาคนอื่นๆจะมีเพียงชื่อเท่านั้นและจะถูกเรียกตามหลังด้วยชื่อของบ้านเกิดแทนอารมณ์เหมือนกับว่าชื่อคนแห่งที่นี่เหมือนเลโอนาร์โด ดาวินชีอะไรทำนองนั้นนั่นเองแต่ถ้าเป็นคนที่มีตระกูลชั้นสูงก็จะมีนามสกุลอย่างคนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้กาเลน คราวน์กะอันนั้นก็คือนามสกุลนั่นเองครับผมสิ่งของและสถาปัตยกรรมหากเราจะมาพูดถึงสถาปัตยกรรมของเดมาเซียแล้วก็มักจะเป็นเหล่าตึกรามบ้านช่องที่มีลักษณะเรียบง่ายแต่หรูหรายิ่งไปกว่านั้นเอกลักษณ์ที่มักถูกนำมาใช้ในการออกแบบสถาปัตยกรรมศิลปะรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็คือลักษณะของปีกและขนนกนั่นเองครับในความที่สื่อถึงอิสระและชัยชนะขณะเดียวกันก็ยังสอดคล้องกับ Silver Wing Raptor สัตว์นักล่าที่รู้จักกันดีทั่วผืนทวีปอีกหนึ่งกำลังสำคัญของอาณาจักรแต่นอกเหนือไปกว่าลักษณะของปีกที่แทรกอยู่ในสีต่างๆแล้วสีที่ขาวสะอาดก็คงจะเป็นจุดเด่นที่ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนเพราะว่าสีขาวเป็นเหมือนหนึ่งในสีประจำชาติซึ่งประกอบไปด้วยสีขาวสีน้ำเงินและสีทองถึงอย่างนั้นสีขาวก็ยังเป็นสีที่เห็นได้มากกว่า2 สีอยู่ดีสาเหตุก็เป็นเพราะวัสดุสำคัญอย่างหนึ่งที่ถูกใช้ในการสร้างสิ่งของทั้งหลายแหล่วัสดุที่มีชื่อว่าเพทิไซต์คือวัสดุพิเศษที่สร้างขึ้นจากต้นไม้สีขาวซึ่งมีอยู่แต่เดิมในพื้นที่บริเวณนี้และนำไปผ่านกรรมวิธีบางอย่างจากนั้นก็นำมาใช้สร้างสิ่งต่างๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองสถาปัตยกรรมต่างๆนานาชุดเกราะอาวุธก็มักจะมีเพทริไซต์เป็นส่วนประกอบด้วยเสมอนั่นเองจึงทำให้อาณาจักรเดมาเซียมีการป้องกันต่อเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดซึ่งก็เป็นผลจากต้นไม้สีขาวนี้นี่เองนอกเหนือจากเพทริไซต์แล้วอีกหนึ่งวัสดุที่สำคัญและมีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือเดมาเซียนสตีลหรือที่บางคนเรียกกันว่าซิลเวอร์สตีลและลูนสตีลซึ่งเป็นอีกโลหะหนึ่งชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งรูนเทอร่าจากที่ฟังกันมาคิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีภาพที่เราเห็นว่าอาณาจักรเดมาเซียแห่งนี้เนี่ยเป็นอาณาจักรที่ดูดีเหลือเกินเป็นอาณาจักรที่เหมือนสีขาวสะอาดมีแต่สิ่งดีๆแต่ว่านั่นก็เป็นเพียงแค่ด้านเดียวของเขาเท่านั้น
ยังมีด้านที่ไม่ดีด้านอีกมุมหนึ่งที่ผู้คนมักจะไม่เห็นเป็นแนวคิดหนึ่งที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่ก่อตั้งอาณาจักรนั่นก็คืออคติต่อเวทมนต์นั่นเองครับอย่างที่ผมได้เอ่ยถึงไปก่อนหน้านี้ถึงต้นกำเนิดของเหล่าผู้ก่อตั้งที่ต้องหนีจากกลุ่มนักเวทชั่วร้ายมิหนำซ้ำต้นกำเนิดของสงครามที่ทำให้เกิดเรื่องนั้นเองขึ้นก็เกี่ยวข้องกับเวทมนต์อีกจึงทำให้ชาวเดมาเซียมีไอเดียความคิดที่เกลียดชังต่อเวทมนต์มาเป็นเวลานานหนึ่งในผลของมันก็คือเมดซิกเกอร์ที่ผมพูดถึงไปนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์มันจะถูกนับเป็นสิ่งที่ไม่ดีแทบจะทั้งนั้นคนธรรมดาที่แค่เกิดมามีเวทมนต์ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเปล่าไม่ว่าจะทำความผิดมาหรือไม่กลับต้องถูกจับไปคุมขังไม่อาจมีอนาคตได้อีกเว้นแต่ว่าคนคนนั้นจะมีอำนาจมากพอนะไม่ว่าจะเป็นฐานะทางการเงินหรือชนชั้นทางสังคมก็ตามแต่ซึ่งก็เป็นในความอคตินี้นี่แหละครับที่แอบสร้างความไม่พอใจในตัวผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าผู้ที่รับผลกระทบจากการแบ่งแยกที่โหดร้ายครอบครัวของพวกเขาและเหล่าผู้มีเวทมนต์ที่ต้องหลบซ่อนตัวมาเป็นเวลานานเหมือนภูเขาไฟที่รอวันปะทุในสักวันหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นในสายตาของคนภายนอกเองเดมาเซียกลับดูเป็นอาณาจักรที่ยึดติดไม่ยอมปรับตัวไม่ว่าสิ่งใหม่ๆอะไรเข้ามาพวกเขาก็พยายามปฏิเสธทิ้งไปออกจะเป็นประเทศสันโดษซะด้วยซ้ำแน่นอนครับว่าการไม่ลุกรานคนอื่นย่อมเป็นเรื่องที่ดีแต่อีกในหนึ่งเดมาเซียก็เป็นดินแดนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวจากโลกภายนอกมากเกินไปและยึดติดกับค่านิยมเดิมๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหนึ่งในผลลัพธ์ของมันก็คือความขัดแย้งจากคติต่อเวทมนต์ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นี่แหละก็คงต้องหวังว่าเดมาเซียยุคใหม่จะสามารถก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องล่มสลายเพราะตัวของตัวเองก็ได้นี่ก็ถือเป็นข้อมูลบางส่วนของเดมาเซียเท่านั้นโดยความที่มีข้อมูลจำนวนมากผมจึงยังไม่ลงรายละเอียดในแต่ละด้านอย่างเฉพาะเจาะจงนักด้วยความที่ว่าจะทำให้เกิดความสับสนได้เพราะตัวผมทำเองก็สับสนเหมือนกันดังนั้นเนื้อหาในครั้งนี้จึงเป็นการพูดรายละเอียดในภาพรวมซะก่อนส่วนการลงลึกนั้นคิดว่าอาจจะทำแยกเป็นเรื่องๆในภายหลังสำหรับวันนี้ครับถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดซับกันหน่อยนะกันเนาะหรือถ้ามีอะไรอยากพูดคุยติชมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นี่แหละเหนื่อยแล้ววันนี้สวัสดีครับผม